วัสดีปีใหม่ 2566 ครับตอนนี้ช่อง Daddy Tip ก็เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆผู้ชมทุกคนสำหรับการสนับสนุนอย่างดีมาตลอดเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กดติดตามช่อง Daddy Tip นะครับจนมาถึง 400,000 กว่าซับแล้วนะตอนนี้นะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าที่ช่อง Daddy Tip สามารถที่จะทำต่อเนื่องมาจนถึงขนาดนี้ได้ก็มาจากแรงสนับสนุนจากผู้ชมทุกๆคนนั่นเองนะครับผมซึ่งปีนี้ผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานที่ทำอยู่ก็ขอให้ราบรื่นแล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นได้โดยเร็วนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ตามที่หวังผมก็ยินดีด้วยอย่างมากเลยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ประสบความสำเร็จในทุกอย่างนะคะแล้วในปีใหม่นี้ก็จะมีคลิป Daddy Tip ออกมาอีกหลายคลิปเลยค่ะถ้ายังไม่ได้รับชมก็รับได้นะคะแล้วในปีใหม่นี้ผมก็มีของขวัญมาฝากให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยก็จะเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์รุ่น 30W ของ Modi XML Solar นะครับผมโคมไฟนี้ผมเคยทำรีวิวเอาไว้ที่คลิปก่อนนะครับสิ่งที่ผมเตรียมเอาไว้ก็คือเป็นโคมไฟดวงนี้20 ชุดนะครับผมเป็นสีวอร์มไว้นะครับ10 ชุดก็จะให้สำหรับผู้ชมในแพลตฟอร์ม YouTube 10 ชุดของ Facebook นะครับผมก็สำหรับโคมไฟโซลาร์เซลล์นี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมกันนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูคลิปของผมนี้แล้วก็เห็นโลโก้ Daddy Tipอย่างนี้นะครับผมคำถามง่ายมากๆเลยนะครับก็คือตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงปลายคลิปมีโลโก้ Daddy Tip แสดงอยู่ทั้งหมดกี่ครั้งง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ กติกาก็คือให้เพื่อนๆคอมเมนต์คำตอบที่ถูกต้องไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็เขียนข้อความอะไรก็ได้ต่อท้ายคำตอบยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นการอวยพรปีใหม่หรือว่าอาจจะแนะนำสิ่งอื่นๆก็ได้นะครับผมระยะเวลาของกิจกรรมนี้ก็จะตั้งแต่วันที่1 มกราคมปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคมปี 2566 แล้วผมก็จะประกาศผลในวันที่ 21 มกราคมปี 2566 นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามีคนตอบถูกเกินกว่าจำนวนของรางวัลนะครับคนที่ตอบคำถามได้ถูกต้องแล้วก็เขียนข้อความได้โดนใจทีมงานก็จะได้รับรางวัลไปนะครับผมกิจกรรมนี้เพื่อนๆไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับผมก็จะส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะมีความสุขกับเทศกาลปีใหม่แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทางด้วยนะครับผมกับนานาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ